เมียอยู่ในสตอบิลัสเดียวกันนะคะอันนี้ก็ดูไปแล้วนะคะดูแล้วเปิดไปหมดนะอันนี้ดูแล้วนะคะอันนี้เรียกว่าอะไรโปรโตนีมาอันนี้นี่ไซโลตัมเมื่อกี้ที่เห็นในอะไรนะที่เห็นคอลลาเจนเป็นรูป3 ภูอ่ะอันนี้อยู่ในดิวิชั่นไซโลไฟต้าเห็นไหมมันแตกกิ่งเป็นคู่ลำต้นมันมีสีเขียวใบของมันเป็นใบเกล็ดขนาดเล็กนะคะโครงสร้างที่สืบพันธุ์ของมันก็คือสปอร์แลนเจียมที่มีรูปร่างเป็น3 โหลอันนี้คือระยะสืบพันธุ์ของมันถามว่าโครงสร้างที่ลูกศรชี้คืออะไรสร้างสปอร์แบบโฮโมสปอร์นี่คือสปอร์แลนเจียมนะสร้างสปอร์แบบโฮโมสปอร์อันนี้ไลโคโพเดียมสร้างสปอร์แบบโฮโมสปอร์นะมันอยู่ในดิวิชั่นอะไรคะไลโคไฟต้าสร้างสปอร์แบบโฮโมสปอร์ถ้าเป็นอันนี้สร้างสปอร์แบบเฮตโรสปอร์นะโครงสร้างระยะสืบพันธุ์มันชื่อเหมือนกันก็คือสโตบิลัสแต่สโตบิลัสของไลโคโพเดียมเนี่ยมันจะอยู่ที่ปลายเป็นช่อๆมันสร้างสปอร์ชนิดเดียวว่าใบที่มันประกอบกันเป็นสโตบิลัสเนี่ยมันเราเรียกว่าสปอโรฟิลไม่สร้างสปอร์แยกเพศคู่เพศเนี่ยเราจะเรียกว่าสปอโรฟิลแต่ถ้าใบของซีแลคติเนล่าเนี่ยสโตบิลัสที่มาประกอบใบที่มาประกอบเป็นสโตบิลัสเนี่ยมันสร้างสปอร์เพศผู้กับเพศเมียว่าใบที่สร้างสปอร์เพศเมียก็เรียกว่าเมกาสปอโรฟิลใบที่สร้างสปอร์เพศผู้ก็เรียกว่าไมโครสปอโรฟิลมันก็อยู่ปนกันในสโตบิลัสเดียวกันสร้างสปอร์ทั้ง2 อันนี่เรียกว่าเป็นพืชที่สร้างเฮตโรสปอร์จบแล้วนะ Kingdom Pantry แลบที่3ต่อไปแลบที่4 Kingdom Pantry แลบครั้งที่2นะอันนี้ก็เพิ่งเรียนไปที่นี้บางทีไม่ต้องทบทวนก็ได้ดูนะคะอันนี้พืชที่เห็นนี่คือหญ้าถอดป้องลักษณะหญ้าถอดป้องเนี่ยลำต้นเป็นไงมี2 ส่วนที่เป็นเง่าอยู่ใต้ดินกับลำต้นเหนือดินเราเรียกว่า aerial stem เนี่ยมันจะมีข้อมีป้องนะคะใบมันจะเป็นสเกลนี้เป็นใบเล็กๆแล้วโคนไปมันเชื่อมติดจะเป็นวงรอบข้อถ้าเป็นกิ่งที่เป็นหมันเนี่ยเรียกว่า sterile shoot เนี่ยมันจะมีรอบข้อจะมีการแตกกิ่งย่อยลำต้นก็มีสีเขียวเพราะใบมันเล็กมากเนี่ยใบมันมีขนาดเป็นสีน้ำตาลแล้วมีขนาดเล็กนะคะตัวนี้อันนี้คือเป็นสเตอร์ไลท์ชูดนะกิ่งที่เป็นหมันทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงอย่างเดียวนะมันจะแตกกิ่งย่อยรอบข้อถ้าเป็นเฟอร์ไทชูดเนี่ยเป็นกิ่งที่ตั้งตรงรอบข้อจะไม่มีการแตกกิ่งย่อยอวัยวะสืบพันธุ์ของมันจะสร้างอยู่ที่ปลายยอดเรียกว่าสโตบิลัสประกอบด้วยโครงสร้างที่เป็นตุ่มๆเนี่ยเหมือนหัวตะปูเนี่ยอันนี้คือเรียกว่าอะไรสปอร์แลนจิโอฟอร์นะสปอร์แลนจิโอฟอร์เนี่ยนะคะเราสโตบิลัสมันมาผ่าตามยาวคุณเห็นไหมตัดเป็นชิ้นบางๆเนี่ยจากหัวตะปูแล้วมันมีลักษณะเหมือนเป็นร่มกลางออกใต้สปอร์แลนจิโอฟอร์จะสร้าง5 ถึง 10สปอร์แลนเจียมแต่ที่ในรูปเนี้ยเราก็จะเห็นแค่2เพราะมันตัดเป็นชิ้นบางๆนะคะแล้วเม็ดเล็กๆที่อยู่ข้างในก็คือสปอร์ที่เรียกว่าโฮโมสปอร์
มันโครงสร้างหมายเลข 1นี่คือสปอร์แอนจิโอฟอร์นะสปอร์แบบมันสร้างสปอร์แบบโฮโมสปอร์ส่วนพืชอีกกลุ่มหนึ่งที่สร้างสปอร์ก็คือพวกเฟิร์นอยู่ในดิวิชั่นเทอโรไฟต้านะคะเฟิร์นเนี่ยนะคะลักษณะเฉพาะของมันเลยเนี่ยการม้วนตัวของใบอ่อนของพืชนะคะเป็นวงกลมเนี่ยจะพบเฉพาะในเฟิร์นในดิวิชั่นเทอโรไฟต้าถ้าในพวกกลมมันจะม้วนคนละแบบม้วนเข้าหาเส้นกลางเส้นกลางใบเลยถ้าม้วนโดยวิธีนี้เรียกว่าเซอร์ซิเนตดิวิชั่นเนี่ยพบเฉพาะพืชในดิวิชั่นเทอโรไฟต้าพวกเฟิร์นและสืบพันธุ์เป็นยังไงคือใบของมันเนี่ยด้านหลังใบมันจะสร้างสปอเรนเจียมเนี่ยไอ้คุณเห็นไอ้เม็ดสีน้ำตาลเนี่ย1 อันก็คือ1สปอเรนเจียมเนี่ยมาอยู่รวมกันเป็นกระจุกเป็นก้อนอยู่ด้านหลังแผ่นใบสปอเรนเจียมอันนี้คืออวัยวะสืบพันธุ์ของมันทั้งกลุ่มเนี่ยที่มันรวมเป็นกลุ่มเนี่ยเราเรียกว่าซอรัสในวงกลมเนี่ยเราเรียกว่าซอรัสประกอบด้วยสปอเรนเจียมจำนวนมากมาอยู่รวมเป็นกระจุกด้านหลังแผ่นใบบางชนิดก็มีเยื่อมาหุ้มป้องกันอันตรายบางชนิดก็เป็นซอรัสเปลือยนะคะอันนี้เป็นต้นปลงตัวเมียนะในแลบเรามีเฉพาะไอตัวฟีเมลโคนให้ดูนะคะต้นปลงเนี่ยมันสร้างมันเป็นพืชพอมาถึงปลงเนี่ยเป็นจิมโนสเปิร์มแล้วนะเป็นพืชที่อะไรมีเมล็ดแต่เมล็ดเปื่อยทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็นเมล็ดเปื่อยเพราะอะไรมันไม่มีรังไข่ของหุ้มพวกนี้เมล็ดมันจะเกิดอยู่บนใบเห็นไหมอันนี้ที่อยู่ในวงกลมสีน้ำเงินเราเรียกว่าฟีเมลโคนหรือโอวูเลตโคนพบในต้นตัวเมียนะคะทีนี้อวัยวะสืบพันธุ์ของมันเนี่ยคุณเห็นไหมฟีเมลคนประกอบด้วยใบเนี่ยใบที่เป็นสีทองเนี่ยมาเรียงตัวกันแน่นเป็นกระจุกเนี่ยใบเนี่ยเรียกว่าเมกัสสปอโรฟิลบางทีคุณไม่ได้ถามว่านี่ชื่ออะไรคุณถามว่าใบนี่คืออะไรใบนี่ทำหน้าที่อะไรนะคะใบนี่เรียกว่าเมกัสสปอโรฟิลมันทำหน้าที่สร้างโอวูซึ่งเป็นอวัยวะสืบพันธุ์เพศเมียเนี่ยเกิดอยู่บนใบเราถึงเรียกว่าจิมโนสเปิร์มเพราะว่ามันไม่มีรังไข่มาหุ้มมันไม่มีดอกนะโอใบพวกนี้มันจะทำหน้าที่สร้างอวัยวะสืบพันธุ์เพศเมียก็คือสร้างโอวูนะคะพอผสมเสร็จโอวูก็กลายเป็นเมล็ดก็ติดอยู่บนใบเพราะถ้าถึงเรียกว่าเป็นพืชที่มีเมล็ดเปลือยไม่มีอะไรหุ้มมีแต่เป็นเมล็ดโดดๆขึ้นมาเพราะเมล็ดสร้างอยู่บนใบไม่เหมือนกับพืชที่มีรังไข่ของหุ้มเพราะนั้นโอวูจะเกิดอยู่ในโอวารีอยู่ในดอกอันนี้คุณต้องแยกให้ออกนะจิมโนสเปิร์มกับไม้ดอกมันจะต่างกันจิมโนสเปิร์มเนี่ยโครงสร้างที่สร้างโอวูมันอยู่บนใบที่มันประกอบกับเป็นโคนมารวมกระจุกเรียกว่าเป็นโคนนะคะอันนี้คือฟีเมลโคนหรือโอวูเลตโคนประกอบด้วยใบที่เรียกว่าเมกะสปอโรฟิลนะ1ใบสร้าง2จิ๋วอันนี้เป็นต้นตัวผู้ต้นโปงตัวผู้นะเป็นจิมโนสเปิร์มไอโครงสร้างทั้งหมดเรียกว่าสตาร์มิเนตโคนหรือเมลโคนใบที่เป็นเกล็ดๆเรียกว่าไมโครสปอโรฟิลด้านหลังใบเกล็ดแต่ละใบเนี่ยมันจะสร้างอวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้คือมันจะมีถุงเต็มไปหมดเลยก็คือไมโครสปอเรนเจียมซึ่งมันจะแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสสร้างไมโครสปอร์อีตัวไมโครสปอร์เนี่ยมันก็เจริญแบ่งเซลล์ให้ทิวเซลล์เจเนอเรทีฟเซลล์มันก็จะพัฒนาเป็นละอองเกสรก็คือระยะแกมโตไฟต์เพราะระยะแกมโตไฟต์ของพืชที่มีเมล็ดเนี่ยมันจะอยู่ในอวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้หรือเพศเมียในโอวูมันก็จะมีไข่ซึ่งเป็นฟีเมลแกมโตไฟต์อยู่ในนั้นนะคะถ้าถามว่าไอ้ใบที่เป็นเกล็ดนะเกล็ดเล็กๆเนี่ยคืออะไรชื่ออะไรทำหน้าที่อะไรนี่ก็ต้องตอบได้แต่ข้างในเนี่ยคืออะไรพบในต้นโปงประเภทไหนต้นตัวผู้ตัวเมียนะคะทีนี้ในฟีเมลโคนนะถ้าเป็นฟีเมลโคนของสนนี่ข้ามมาที่สนแล้วนะคุณจะไม่เห็นต้นเหมือนที่สนเนี่ยมันจะมีฟีเมลโคนกับเมลโคนเหมือนกันในอวัยวะสืบพันธุ์ฟีเมลโคนของมันเนี่ยมันก็มีขนาดใหญ่เป็นแผ่นสีน้ำตาลรวมกันมาเป็นเดี๋ยวให้ดูรูปมันก็ไม่มีอันนี้ที่คุณตั้งให้คุณดูในแลบเนี่ยฟีเมลโคนเห็นไหมฟีเมลโคนของสนเนี่ยเห็นไหมมันก็คืออวัยวะสืบพันธุ์เพศเมียส่วนนี้มันไม่แยกต้นนะไม่เป็นต้นตัวเมียต้นเดียวกันสร้างทั้งเมลโคนกับฟีเมลโคนถ้าเมลโคนเนี่ยมีขนาดใหญ่ประกอบด้วยใบเห็นไหมใบที่เป็นเกล็ดเนี่ยมาเรียงเป็นกระจุกอยู่เป็นแท่งเนี่ยแท่งนี้เรียกว่าฟีเมลโคนอันนี้ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าฟีเมลโคน
ใบแต่ละใบเนี่ยทำหน้าที่สร้างโอวูลใบที่เห็นแต่ละใบเรียกว่าโอวูลิเฟอรัสสเกลหรือเมกะสโปโรฟิลตรงโคนด้านในมันจะสร้าง2โอวูลนะคะเพราะโอวูลเกิดบนใบที่เรียกว่าโอวูลิเฟอรัสสเกลหรือเมกะสโปโรฟิลพอในแลบเนี่ยเราก็เอาสไลด์นี้ตั้งให้คุณดูเอาฟีเมลโคนตอนที่มันยังอ่อนเนี่ยผ่าตามยาวคุณก็จะเห็นพวกใบเนี่ยเห็นไหมมีใบแล้วก็ตรงโคนใบก็ตัดผ่าน1โอวูลก็เป็นที่2ถ้าทั้งใบนี่เรียกว่าเมกะสโปโรฟิลหรือโอวูลิเฟอรัสสเกลนะคะถ้าชี้ตรงนี้ก็คือโอวูลอันนี้เห็นไหมลูกศรสีแดงก็คือโอวูลิเฟอรัสสเกลหรือเมกะสโปโรฟิลไอ้ลูกศรสีเขียวก็คือโอวูลส่วนไอ้ไมโครสปอร์ของสนนะสนนี่มันจะมีเมลโคนในสนเนี่ยถ้าเป็นเมลโคนจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยนะคะในแลบเนี่ยจะใส่ไว้ในกล่องนะคะมันก็จะเล็กกว่าฟีเมลโคนเยอะนะคะในส่วนเนี่ยเป็นแต่ละอันเนี่ยคือเมลโคน1เมลโคนแล้วประกอบด้วยใบที่เป็นเกล็ดๆอย่างเงี้ยก็คือไมโครสโปโรฟิลทำหน้าที่สร้างไมโครสโปเรนเจียมไมโครสโปเรนเจียมเนี่ยมันก็จะพัฒนาเป็นรองเกสรก็คือมันจะแบ่งนิวเคลียสมันจะแบ่งให้ทิวเซลล์แบบเจเนเรทีฟเซลล์เนี่ยในแลบกูให้ตั้งอันนี้ให้คุณดูนะเมลโคนแล้วผ่าลงมาตามยาวเนี่ยใบ1ใบเนี่ยคือไมโครสโปโรฟิลนะคะไอ้ถุงที่อยู่ด้านล่างคือไมโครสโปเรนเจียม1ใบสร้าง2ไมโครสโปเรนเจียมแต่เราตัดผ่าน1อันเองถุงเนี่ยคือไมโครสโปเรนเจียมไอ้ข้างในเนี่ยคือไมโครสปอร์หรือถ้าเราคุณเห็นมันปีกมันยื่นออกมาแล้วมันก็คือคอนเล่นรองเกสรนะคะอันนี้คือละอองเกสรของสนเนี่ยมันจะผนังชั้นนอกของมันเนี่ยเรามันพัฒนาเป็นรองเกสรเนี่ยผนังชั้นนอกของมันก็จะยื่นออกเป็นปีกนะคะแล้วไอ้นิวเคลียสของมันเนี่ยก็จะแบ่งให้เจเนเรทีฟเซลล์กับทิวเซลล์ไอ้ท่อยาวๆคือทิวเซลล์นะคะส่วนไอ้เจเนเรทีฟเซลล์ก็แบ่งได้2นิวเคลียสแล้วมันก็ถ่ายละอองเกสรระยะอย่างเงี้ยคือระยะที่เป็นละอองเกสรแล้วนะเป็นเมลแคปิตอลไฟอันนี้เห็นไหมพอเล่นของสนที่ลักษณะพิเศษคือมีปีกยื่นออกมา2ข้างนะคะการปฏิสนธิคือไม้ดอกก็เนี่ยในไม้ดอกที่เขาบอกมันมีการปฏิสนธิซ้อน2ครั้งอ่ะนะคะถ้าพืชพวกจิมโนสเปิร์มเนี่ยผสมแค่ครั้งเดียวหรือพืชชนิดอื่นผสมแค่ครั้งเดียวแต่ในไม้ดอกเนี่ยมันจะมีที่ครูบอกที่ครูเลคเชอร์แล้วมันมี8นิวเคลียสอ่ะในโอวูลมันจะแบ่งจนได้8นิวเคลียสของไข่เนี่ยมันจะอยู่ตรงช่องไมโครไพล์เนี่ยสเปิร์มตัวที่1จะต้องเข้าผสมกับไข่เพื่อให้ได้เป็นไซโกตก็จะเลยเป็นต้นอ่อนที่เรียกว่าเอมบริโออยู่ในเมล็ดนะคะส่วนในตัวสเปิร์มตัวที่2เนี่ยจะผสมกับไอ้2นิวเคลียสที่อยู่ตรงกลางหรือโพล่านิวเคลียสกลายเป็นอาหารเลี้ยงต้นอ่อนในไม้ดอกมันต้องผสม2ครั้งนะคะไม่งั้นมันไม่มีอาหารเลี้ยงต้นอ่อนมันมีแต่ต้นอ่อนมันก็งอกไม่ได้นะคะถ้าในพวกจิมโนสเปิร์มเนี่ยมันผสมครั้งเดียวในโอวูลมันจะมีเนื้อเยื่อที่เรียกว่านิวเซลัสพอมันผสมเสร็จเนื้อเยื่อนิวเซลัสจะเปลี่ยนเป็นเอโดสเปิร์มจะไม่ต้องผสม2ครั้งแต่ไม้ดอกเนี่ยต้องผสม2ครั้งไม่งั้นไม่มีอาหารเลี้ยงต้นอ่อนนะคะส่วนโครงสร้างของดอกนะคะกีบดอกนะกีบเลี้ยงกีบดอกดอกมี4ชั้นที่เรานับนะชั้นนอกเรียกว่าอะไรกีบเลี้ยงเรียกว่าอะไรกีบเลี้ยงเรียกว่าเซปทัลเรียกว่าเซปทัลนะคะชั้นของกีบเลี้ยงเรียกว่าเคลิกกีบดอกเรียกว่าเพททัลชั้นของกีบดอกเรียกว่าโคโรล่านะคะชั้นเกสรตัวผู้นี่เรียกว่าสเตเมนเมื่อวานเรียนไปแล้วนะจริงไม่ต้องเร็วก็ได้ว่าเรียนไปแล้วอันนี้ไม้ดอกนะไม้ดอกเห็นไหมกีบเลี้ยง
ปีกเลี้ยงเรียกว่าเซปทอดชั้นนี้เรียกว่าเคลิกกีบดอกเรียกว่าเพปทอดชั้นนี้เรียกว่าโคโรล่าเกสรตัวผู้